สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับผมกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับวันนี้เรามา reaction กันต่อกับ Vice Versa ตอนจบนะครับใช่แล้วตอนจบใช้ชื่อสีว่า Crystal Clear ต่างจาก White Winter ก็คือชื่อต่างชัดเจน Crystal Clear มันเหมือนสีมันเหมือนใสอะสีโปร่งใสอะเนาะแต่คือจริงในสีโปร่งใสมันไม่มีเฉดในแพนโทนใช่มันคือสีขาวมันคือสีตรูอะมันไม่มีก็เป็นสีขาวแทนนะก็เขาบอกมีขาว2 EPที่แบบว่าตอนไววินเทอร์กับตอนอันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงแล้วมันเคลียร์ยังไงมันชัดเจนยังไงนะครับผมแล้วเขาบอกชัดเจน2คู่ด้วยทั้งคู่โอมและนนท์แล้วก็คู่ของซีจิมมี่เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนอื่นขอบคุณทาง GMTV นะครับผมที่อนุญาตให้เรชั่นได้นะครับดูกันเลยครับผมกับไวเวอร์ซ่าตอนจบครับผมกูถามหน่อยดิถ้ามึงกลับโลกไปแล้วอ่ะมึงจะทำอะไรเป็นอย่างแรกวะก็ตามหามึงไงเพราะความฝันกูอ่ะคือการที่กูได้อยู่กับมึงไงคราวนี้กูจะทำให้เราเจอกันให้ได้ตอนนี้ผมกับเขาลาจากกันไปช่วงหนึ่งครับแต่หวังว่าสักวันหนึ่งเราสองคนจะได้กลับมาพบกันอีกสัญญากูนะมึงจะไม่ทิ้งกูไปไหนอีกกูไม่อยากเห็นมึงหายไปไหนอีกแล้วอ่ะกูจะไม่หายไปไหนอีกกูสัญญาอยู่กับข้ามมาเลยอ่ะเสียดายไม่ให้ดูตรงกลางนิดนึงเลยอดดูเลยกลับไล่แล้วเหรอสลับเหรอจมน้ำอีกแล้วเหรอนี่เรากลับมาโลกนี้อีกแล้วหรอไอเทสหรือว่ามึงคือใช่กูคือเว้นนั่นเองครับวายโดนหลอกก็คือตัดหลอกมาไอพี่เนี่ยกูรู้อยู่แล้วนะว่ามึงแกล้งอ่ะเป็นถึงพระเอกหนังชื่อดังได้ไงเนี่ย acting อย่างกากกูเป็นงี้เฉพาะกับมึงคนเดียวเว้ยเพราะเวลากูอยู่ต่อหน้ามึงอะกู acting ไม่เป็นเรียนแต่เช้าเลยนะไปหาอะไรกินดีกว่าเดี๋ยวดีรีบไปไหนมึงกี่โมงเองกูต้องรีบไปทำงานกูเข้างาน10 โมงนี่มันเพิ่ง7 โมงครึ่งมีเวลาให้ทำอะไรต่อมีอะไรตั้งเยอะงั้นไม่ทราบว่าเช้านี้คุณปืนอยากทำอะไรครับจูบมึงกวนว่ามึงเราได้ไหมแล้วถ้ากูตอบว่าไม่ได้ก็จะไม่ทำงอนแต่ก็คงซึมไปประมาณ2 วันแล้วเดี๋ยวอาการก็ดีขึ้นเองมึงมันเวอร์นี่เร็วดีได้ไหมสัญญาว่าจะทำให้อ่อนโยนที่สุดเลยอยากเห็นจูบดูเดือดบ้างก็ได้นะที่ผ่านมาก็อ่อนโยนทุกทีนะที่ผ่านมาก็อ่อนโยนทุกทีแต่จริงจังอ่อนโยนแต่จริงจังแต่เดี๋ยวนี้นะ GMM ซีรีส์นะจูบบ่อยมากเลยนะจูบบ่อยมากเราจะไม่ทำให้ปากมันเจ็บเลยแต่เขาก็จะถนอมน้องๆคนนั้นเขาจะไม่บอกว่าไปอีกเลเวลนึงพูดก่อนก็ได้มั้งตัวไม่ถูกเว้ยงั้นกูไม่พูดแล้วนะกูทำแล้วกูยังไม่ได้บอกเลยว่าจะให้ลายบูดขนาดเนี้ยถึงจะให้จูบโฆษณาไม่เห็นจะเหม็นเลยไปแปรงฟันก่อนไปแปรงฟันกับด็อกเตอร์ก่อนอ้าวปืนไปแปรงฟันเลยไปไม่แปรงฟันเสร็จก็จูบกันใหม่นะไปจูบในห้องน้ำตามแล้วถ้าแปรงเสร็จจะได้จูบปะได้จูบละไม่รู้เจเดนที่หลังนะฉันจะพกแปรงกับแปรงสีฟันยาสีฟันไปข้างเตียงเลยอะเฮ้ยทะเลแล้วมัวแต่ลีลารีบมาแปรงเร็วแล้วไปเธอพอเป็นแฟนกันแล้วก็ไม่ใส่เสื้อไม่รู้จักเสื้อแล้วนะเอาซีนที่แบบว่าน่าจะแบบว่าช่วงที่ปั๊มกล้ามเยอะๆถ่ายซีนพวกนี้อยู่นะมึงซื้อตามในประกรณ์หรอวะไม่ใช่ในประกรณ์
มันซื้อตุนไว้เต็มเลยแต่ก็ดีเหมือนกัน กูจะได้แปลงเช้าแปลงเย็นเลย มึงจะได้ไม่ต้องมีข้ออ้างกับกูอีก มองอะไรก็มองมึงไง กูแค่อยากมองมึงทั้งวัน หอมจังเลย คราวเนี้ยหมดข้ออ้างกับกูแล้วนะ อุ้ย ยังแปรงฟันเสร็จแล้วกูหิวเลยว่ะ มันเป็นกลไกของร่างกายกูตอนเช้าอะ เล่นตัวลีลา เดี๋ยวแปรงฟันเดี๋ยวหิวกลไกอะไรของแม่งวะ ไก่อะไรของแม่งวะเฮ้ยเก๋นะรูปอะ เดี๋ยวก่อนทำงานกี่โมงนะ ทำงาน10 โมง แล้วเมื่อกี้กี่โมงนะ7 โมง 7 โมงครึ่งอาบน้ำมานั่งนี่เกี๊ยว ทำอะไรเนี่ย กี๊วโอ๊ย ก็ลวนลามมึงไง เลยเกี๊ยวแบบนวลแป้งเองนะ โอ้นี่มึงทำเป็นด้วยเหรอ นี่ เป็นไง ถึงหน้าตาจะไม่ค่อยเหมือนนะ ไม่ใช่เกี๊ยวป่ะ แต่ก็พอให้หายคิดถึงได้อยู่ปะ อ๋อเหมือนที่โลกนั้นปะ อ๋ออ ารมณ์แบบว่าฟิล เหมือ ลิ่ น งโลกนั้น ขนมปังที่เป็นกลวย แต่ยังไม่ค่อยหายคิดถึงเลยวะเฮ้ยค่อยหายคิดถึงลงมาบ้างหน่อย โอ้โห ถ้าได้แบบนี้ทุกวันน่ะ จะไม่ขอเลยครับ พูดแล้วอย่ามาขอนะ ไม่ขอก็ได้ เพราะกูจะทำเลย แก้มหน้าหอมมากเลยอะ แก้มแบบ อะไรที่มันมาจากมึงอะ นุ่มนิ่ม แม่งดีไปหมดเลยว่ะ ขอบคุณที่กลับมาแล้วตามหากูจนเจอนะ แล้วก็ขอบคุณที่ มาเป็นคนที่ทำให้กูไม่ต้องกลัวคนพวกนี้อีกต่อไป กูก็ขอบคุณมึงเหมือนกันนะ ขอบคุณที่เกิดมาให้รักนะ ไม่จุบแล้ว ไม่เหมือนชุดจะไปทำงานเลยอ่ะ เหมือนชุดที่จะกลับไปนอนต่ออีกรอบนึงอ่ะ อะไรอ่ะ คริสตัลเคลียร์มีความเป็นเหมือนกันน้ำในคริสตัลและเคลียร์ แป๊บนึงครับพี่ ใกล้ถึงแล้วครับ ได้ครับพี่ เปลี่ยน เนี่ยกูไปทำงานสายเพราะมึงเลยเนี่ย นั่นไง แต่ห่อเกี๊ยวเนี่ยแหละห่อ กูก็รับผิดชอบให้มึงอยู่เนี่ย เห็นไหม ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ ซ้าย อะไรนะ ซ้าย อ่ะ เสียงมันดังอ่ะ เดี๋ยวกูเขียนบอกที่มือมึงละกันนะ ซ้ายเหรอ เออ เชี่ยคิดถึงตอนอยู่โลกนู้นเลยเนาะ มา มึงอยากเขียนอะไรที่มือกูอ่ะ เขียนมาได้เลย จริงเหรออ่าอ่ะ พมตคส นี่มึงด่ากูพ่อมึงตายควายสัตว์เลยเหรอ อะไรของมึง กูยอมแล้ว มึงเฉลยเลย พอมีมึงอ่ะ มีแต่ความสุข โอ้โหใครจะไปแปลได้ลูก ยากจังเลยมันไม่ใช่คำแบบธรรมดา มึง เลย ขี้โกงอ่ะคำมันเกิน ใครจะไปเดาได้วะ แล้วชอบปะล่ะ มากครับ มีแรงไปทำงานแล้วเว้ยวันนี้ เขียนต่ออีกเหรอเอ้ยอะไรไอ้ปืน จะใกล้
ถึงเวลาประเมินฝึกงานแล้ว เราเลยอยากมาแจ้งล่วงหน้า ผมไม่ผ่านแล้วครับพี่ ก็ไม่เชิง คือจริง ๆ แล้ว ทุกคนชอบงานของนายนะทุกคนนายเกรดสีได้ดีมาก แต่ทุกคนรวมถึงเราด้วย เรายังกังวลเรื่องที่นายแบบหนีงานกระทันหันไปแบบนั้นว่ะ พี่อาร์มครับเอาจริงๆนะพี่ ผมไม่ได้หนีงาน คือผมเกิดอุบัติเหตุบางอย่างอะ อุบัติเหตุอะไรอ่ะ เสียตาผมผิดเพี้ยนจะสีจะได้อันนี้ต้องอย่างนี้ ตาบอด พูดไปพี่ก็คงไม่เชื่อหรอกครับ แต่ผมอยากให้พี่รู้ไว้ว่า ผมอยากทำงานที่บริษัท BFB มาทั้งชีวิต แล้วผมได้รับโอกาสนี้แล้วอะใครจะกล้าทิ้งงานกับบริษัทที่ตัวเองรักไปง่ายๆขนาดนี้อะพี่ พี่คงคิดว่าผมโกหกใช่ไหม ไม่เป็นไรครับ ถ้าผมฝึกงานไม่ผ่านอะผมเข้าใจ เปล่า จริง ๆ แล้วเนี่ย เราเชื่อทุกคำที่นายพูดเลยว่ะ ทะเล ถามแล้วหน่อยดิ อยากมุมนะ นายเคยตายมาก่อนใช่ปะ ทำไมอ่ะ หรือนางเคยสลับโลกเหรอ เชี่ยที่โลกเรามีร้านแบบนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยโคตรคิด จะ ถึง แบบว่าเป็นคนจากโลกนั้นมาโลกนี้หรือเปล่า หรือ อะ เคย สวั มี สดี ป ครั ระ บ สบ พี่ การณ์เดียวกันนะ นี่ไง นี่ปืนนะครับ สมาคมคนโลกนู้นในเมืองในต่างประเทศ จริงๆแล้วผมแค่ แก๊งที่โดน อายุ หลี 16 เองพี่ ฮะ ตอนข้ามโลกมาใช่ปะผมได้ร่างผู้ชายอายุ40ที่เป็นผู้กำกับคนเนี้ยเดินขึ้นลงบันไดดีแทบจะเป็นลม เอางี้ครับ เดี๋ยวผมพาพี่ๆ2 คนไปสมาคมคนต่างโลกแห่งประเทศไทย มันไม่มีเงื่อนไขอะไรที่แน่นอนหรอกครับว่าเราจะฝันเมื่อไหร่ ดังนั้นขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าเพิ่งท้อ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะได้กลับโลกจริง ๆ ครับ ผมเชื่อแบบนั้น ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขอให้ได้กลับโลกไว เกียรติมันเป็นอายุ16มันอยู่ในร่างรวมกับ พี่อาร์ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนึกว่าพี่ไม่สู้งาน ตอนเนี้ยเข้าใจทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวผมจะไปคุยกับผู้ใหญ่ที่ BFB ให้ ๆ จริงเหรอ เก่งอย่างนี้ ขอบคุณ 16 นะ คอน พี่ โทรลร่าง40ได้เนี่ย อ๋อน้องไปก่อนนะมึง เดี๋ยวดิ อะไรอีกอะใจคอกะจะทักกูทุกครั้งที่มาส่งเลยไง ก็กูอยากอยู่กับมึงนานๆนี่นะว่าแต่มึงลืมอะไรไปเปล่า ลืมอะไรอะ ก็ลืมให้กูหอมแก้มลามึงไง สัตว์ปื เป็นแฟน น กันแล้วก็แบบหอมฟุ้งเฟือยมากเลยอ่ะ ชื่นใจ แกมบี้หมดเลยเนี่ย คืนนี้ฝันดีละ เจอกันนะมึง รีบกลับไปเลยไป แม่งงเลยมีกระดารามาส่ง มารับมาส่ง ให้หาลูก บ๊ายบาย อุ๊ยมีคนเห็นแน่ๆเลยอ่ะ โอ้แฟนค ปา ลับ ปารา แฟนคลั ซี่ บแฟนคลับ ปาปาราซี่จ้ะ อ๋อ แต่ เดี๋ ดู ยว จะชุดไม่ใช่แฟนคลับนะ ใหม่ มันเป็น โอ เหมื อิ อน ชิ เสื้อ ฮันนี่ ขาว เลมอน อะ น้ำตาล เออนักข่าวอะ 0%สิ่งดีๆ เพื่อตัวคุณยามาฮ่าแกรนฟิลาโนไฮบริดชีวิตที่แตกต่างแต่มีคลาสได้เหมือนกันนีเวียไมเซล่าดีจนใครๆก็บอกต่อ Canon Printer มือใครก็ใช้ง่าย มีอัพอุ่นในโลกนี้แน่เลย หน้าเหมือนกันแต่อาจจะไม่ใช่คนเดียวกันนะ ไง ไม่มีงานเหรอ ถึงมารับกูได้เนี่ย มี แต่กูแคนเซิลหมดเลย เพื่อมึงเลยนะเนี่ย มึงอุตส่าห์ได้งานประจำทั้งทีอ่ะ ก็ต้องพาไปฉลองหน่อยดิวะ
กูโคตรดีใจเลยว่ะดูบัตรกู เฮ้ย เป็นไงหล่อปะ ไหน ดูใกล้ อืม ๆเป็นไง ก็รออ่ะ แต่กูว่ามึงขี้เก๊กเกินไปหน่อยว่ะ อย่างมึงอ่ะ มันต้องยิ้มเยอะๆ มันถึงจะน่ารักน่าหยิกมาเร็วขึ้นรถ เดี๋ยวพาไปฉลอง แก้มเด็กผู้ชายอยู่ประมาณ10 กว่า ที่ไหนก็ได้ ต้นมันนิ่ม ขอให้มึงบอก โอ้ มา นิ่มนะตอนเดินเราเด็กๆกันนิ่ม กูอยากไปกิน ตอนนี้ ร้าน แขก ข้าว โบ อ ด ร่ ข อ อย งหมด เลย แล้ว แต่มึงเป็นดารา มึงกินร้านทั่วไปได้เหรอวะ กูเชื่อแหละ ว่ามึงกินร้านทั่วไปได้ เหมาร้าน แต่ทำไม เชื่อไหม ไม่มีคนในร้านเลยวะ ก็เห็นมึงบอกอยากกินร้านอาหารทั่วไป กูว่าเลยเหมาร้านเลยนี่ไง นี่ไง โอ้โห ป่าก็ได้เปย์เลยจ้ะ กูรู้นะมึงรวยอะแต่มึงเวอร์ไปปะ ไม่เห็นจะเวอร์เลย กูอยากทำงี้กับมึงมาตั้งนานแล้วเว้ย แต่ที่โลกนั้นกูไม่มีเงินอะ เนี่ย กูสั่งแต่อาหารจานโปรดมึงมาทั้งนั้นเลยนะเว้ย น้ำสีชมพู เดี๋ยว ใครเขากินกันแบบนั้น อ้าว กินแบบไหนอะ มา ขอ นี่ งแขนเหรอ มึงทำอะไรเนี่ย ให้มันยากไปอีก 3 ช่วงแบบโปรโมชั่นไงร้านแบบว่า ทำอะไรก็ว่าหวานไปหมดอะ ชีวิตง่ายๆไม่ได้ไง เมดแมนเดย์กูแหละ ทำไมเดมยังไม่จบแค่นี้หรอกเว้ยหึยังเหลืออีกเมนูหนึ่ง อะไรอ่ะ ขอเชิญพบกับเมนูพิเศษครับ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันเหมือนซีนในหนังเลยนี่หว่า อย่าบอกนะ เปิดมาแล้วเจอแหวนเหรอ เหมือนแต่งงานเหรอ เออว่ะทำไมกูคิดไม่ได้วะ งั้นกูขอเปลี่ยนเป็นแหวนแป๊บนึง เอ้า ไม่ใช่แหวนเหรอ ออกกับมาโอ้ทำร้ายเหมือนเดิมเหมือนโลกนั้น เฟกเครดิต เงามาจากไหนวะ ไม่ได้มีแค่แฟ้มนะเว้ย มึงเปิดในแฟ้มดูด้วย อ่ะไปซื้อกันนะจ๊ะ เตรียม F ได้เลยจ้ะ F แล้ว F ได้นะครับ จะได้เป็นเสื้อคู่นะจ๊ะจากตอนแรกเป็นเสื้อแบบเสื้อทีม ตอนแรกนะ กูกะจะให้มึงวาดให้กูแล้ว แต่ไปมาๆนะ กูเพิ่งรู้ว่า กูจดจำลายเส้นที่มึงวาดได้ทุกเส้นเลยว่ะ จะอวดว่าความจำดีว่างั้น เปล่า กูแค่จะอวดว่า กูข้างรักมึงมากขนาดไหน ปืนครับคำถามส่วนใหญ่ก็จะถามอยู่กับหนังที่ปืนเล่นเนี่ยแหละครับ ก็โปรโมทได้เต็มที่เลยนะ ต้องโดนกข่าวถามไปแน่เลย พี่โอครับเชิญครับ ครับผมมาแล้วว่าไงปืน สวัสดีครับพี่โอ สวัสดีครับมาก่อนที พิธีกรแห่งชาติ สบายดีนะ สวัสดีครับพี่ ครับผมพร้อมถ่ายนะ ได้ครับ โอเคมาครับ ครับสัญญาณพร้อมไหมครับพร้อมครับ5 4 3 2 คิว อุ้ยไม่เลยใช่นะ โอรู้โลกรู้ อาจจะ ส เป็น วัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ อาจจะเป็นทีมงานโอเวอร์แอบ โอ ถ่ายหรือ รู้ เปล่า โลกรู้ไลฟ์นะ
ทักทายผู้ชมทุกคนเลยนะครับที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับซึ่งวันนี้คนดูเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้ต้องบอกว่าเป็นนักแสดงชื่อดังนะครับขอต้อนรับน้องปืนสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคปืนวันนี้มาทั้งทีพี่ขอโทษนะพี่ขออนุญาตเลยอันนี้ต้องถามจริงๆเพราะว่าชาวเน็ตเขาอยากจะรู้คือตอนนี้เนี่ยมันมีรูปหลุดอยู่ใน Twitter อ๋อ ที่คุณผู้ชมเนี่ย ไม่รู้ เขาก็วิเคราะห์กันว่าคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นปืนอ่ะทีมงานครับเดี๋ยวขอรูปหลุดนะขึ้นมาเลย ก่อนแน่เลยอะซวยเลย นี่นะคุณผู้ชมครับรูปนี้เอง โอ้ ชาวเน็ตเนี่ย อย่าเรียกว่าหลุดเรียกว่าถ่ายหน้าบ้าน คือปืน ตั้งใจถ่ายเถอะ ปืนจะว่าไงครับ เดี๋ยวนะครับพี่ไม่ใช่คำถามโปรโมทหนังหรอครับ คำถามโปรโมทหนังอ่ะมีอยู่แล้ว แต่ว่าอยากถามอันนี้ก่อน เท่านั้นยังไม่พอนะครับเนี่ยชาวเน็ตเขาวิเคราะห์กันเองนะปืนว่า คนในภาพเนี่ยคือผู้จัดการคนเก่าของปืน สรุปแล้วปืนครับ คุณเนี่ยกุ๊กกิ๊กกับผู้จัดการคนเก่าเหรอครับ ผมว่าเรามาถามคำถามหนังก่อนดีกว่าไหมครับพี่ ตอนนี้ผมว่ามันออกทะเลไปไกลแล้วอะ อุ๊ยอ่ะโอเคอ่ะถ้างั้นให้ปืนนะครับพูดถึงหนังที่จะมาโปรโมทวันนี้หน่อยครับ เชิญครับ สรุปในรูปเนี่ยมึงใช่ปะ ใช่ มึงไม่บอก กูเองอะกูขอโทษนะเว้ยที่แบบ ก็ถึงว่าทำไมมึงหายไปไหนมา มึงไปคบกับพี่เขามาใช่ปะมึงไม่บอกกูตั้งแต่แรกอะ เนี่ยหายไป2 ปี มึงไม่โกรธกูเหรอ จะให้กูโกรธอะไรอะพี่ปืนเขาจะคบกับใครมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา แฟนคลับ กูเป็นแฟนคลับ เข้าใจ เขานะ ไม่ใช่เจ้าชีวิต ขอบคุณนะมึง ขอบคุณที่เข้าใจกูอะ แต่กูจินนะมึงมันเป็นไงมั่งอะ ก็ปกติอะ กูว่ามึงไม่ปกติ เปล่า กูก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่ร้อนเหรอ ยันหูแดง เหลือเบรก2 เบรกเนี่ยจะต้องมามีอะไรดราม่าแบบนี้ด้วยอ่ะ ผู้จัดการคือนนท์ใช่ไหมใช่ปะ โทรหาใครอ่ะ ทะเลไงพี่ ไม่ได้ พี่ไม่รู้หรอกนะ ว่าความสัมพันธ์ของปืนกับทะเลมันคืออะไร แต่ตอนเนี้ยนักข่าวทุกสำนักเขาจับจ้องปืนอยู่ เพราะฉะนั้น ห้ามติดต่อกับทะเลเด็ดขาด มันจะมีผลกระทบตอนหนังที่กำลังฉายอยู่เข้าใจปะ พี่หยวกครับ คืออย่างน้อยขอให้ผมได้คุยกับเขาแป๊บนึงก็ยังดีอะ พี่ปรึกษากับทางผู้ใหญ่ละ ตอนเนี้ยพี่ต้องลิฟโทรศัพท์แกไว้สักพักหนึ่ง ห้ามติดต่อใครจนกว่าเรื่องจะเงียบ พี่ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ ตกลงเป็นดาราหรือนักโทษนะ เขาถึงอยากจะหนีไปอยู่โลกนู้นไง อย่าบอกนะว่าตอนจบนางจะกลับไปกันนะ พอโลกนั้นแต่งงานกันได้แล้วนะโลกนี้ยังแต่งงานไม่ได้ ก็ใช่แต่แบบต้องขนาดหนีปัญหาไปอยู่อีกโลกเลยเหรอ มันจะเป็นไรไหมวะ เขาต้องทำอะไรที่ไม่ระโหดหาเนี่ยนะไปจุกกันแบบหน้าบ้าน รถเปิดประทุนอีกต่างหากเป็นชานะจ๊ะติดฟิล์มมืดๆเลย เ
1 สัปดาห์เหรอ เอาก่อนเลยครับ ขอบคุณครับ อัปบรี อัพ ผมทับครับ เป็นแผนกตัดต่อ นายจำผิดคนแล้ว ขอโทษทีครับ ไอ้ทับ ขนมที่กูฝากหยิบได้หรือยังเนี่ย นี่กูหิวจนกูจะกินคีย์บอร์ดได้อยู่แล้วนะ เบาๆก็ได้ทูอันจะพูดเสียงดังทำไม ทูกับทับ อันเมื่อกี้เราเห็นนายจะหยิบอ่ะ ขอบคุณครั เล่ บ นเป็นเนิร์ดดีได้น่ารักมาก ยิ้มฝืดมากอ่ะ อ๋อ ไม่มีอะไรอ่ะ เป็นของโปรดของคนรู้จักอ่ะ อ๋อ ขอบคุณนะอัพ ทับ ครับ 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 จอมทัพ อ๋อ จอมทัพ ครับ จอมทัพ แม่งโลกมัลติเวิร์สแม่งวุ่นวายชิบหายด้วยว่ะแล้วนี่พวกนาย2 คนสนิทกันเหรอ ใช่ครับอ๋อนี่ทูเป็นแผนกตัดต่อ พวกเราเข้ามาพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวนะ นายชื่อทะเลใช่ปะ ใช่นี่ พวกนายรู้จักเราด้วยเหรอ จะไม่รู้จักได้ยังไง ก็มีข่าวนายลงเต็มเยอะแยะไปหมด ว่ากูกิ๊กกับปืนอ่ะ คือเรื่องนั้นมัน ไม่เป็นไรนะจริงๆพวกเราก็พอรู้กันอยู่ ก็ไม่ปืนเขาแสดงออกชัดเจนขนาดนั้นน่ะ ยังไงอ่ะ ก็มีช่วงหนึ่งอ่ะพี่ปืนเขามาตามหานายทุกวันเลย ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่ามีพนักงานที่ชื่อทะเลอยู่ไหมครับ วันนี้กลับมาก่อน เนี่ยดูแววตาก็รู้เนาะว่ามันข้างรักขนาดไหน ทูอย่าไปแซวเขา ฉันไม่ได้ ไม่เป็นไรนะทะเล คนนี้กับ ถู พวกเราไม่บอกใครหรอก พวกเราไว้ใจได้ เนี่ยเข้าใจเลยนะว่าคบกับดาราเนี่ยก็อาจจะเจอแบบนี้แหละ แต่ไม่เป็นไร เราเป็นกำลังใจให้นะเพื่อน ขอบคุณนะ คุณทะเลใช่ไหมคะ คุณทะเลครับ คุณทะเลครับ ใช่ไหมคะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ คือผม ตกลงในรูปที่ถ่ายกับคุณปืนใช่คุณทะเลใช่ไหมครับ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมครับ ใช่คุณทะเลใช่ไหมครับ ใช่ไหมคะในรูปอะค่ะ ใช่ครับ ในรูปคือผมเอง แล้วที่ปืนหอมแก้มคุณทะเลนี่เป็นเรื่องจริงด้วยใช่ไหมคะ ปืนหอมแก้มผมจริงครับ แต่นั่นเป็นการหยอกล้อตามภาษาเพื่อนเก่าที่เคยทำงานกันนะผมขอยืนยันว่า ระหว่างผมกับปืน เราเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกันนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวนะคะก็ยืนยันไปแล้วนะคะว่าเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ ไม่ได้มีอะไรในกอไผ่เลยจริงๆค่ะ แต่ชอบคราวที่นักข่าวไลฟ์อยู่แล้วพูดต่อนะ ไล่ไปเลยจ้า แล้วทำไมมึงบอกนักข่าวไปแบบนั้นน่ะ มึงไม่รักให้ปืนแล้วเหรอ ก็เพราะว่ารักไง ถึงได้ตอบแบบนั้น เป็นมึงอ่ะ จะยอมให้คนที่มึงรักอ่ะ ต้องมาเสียงานเพราะมึงเหรอวะ ก็พอเข้าใจได้ แล้ว
จะเอาไงต่อ ไม่เอาไงอ่ะ ต่างคนต่างแยกย้ายอ่ะ ดีแล้วเว้ย หรอ เราดับพี่ปืนเหรอ พี่ปืนคะ เฮ้ย เดี๋ยวนะคะหนู คือวันนี้พี่ปืนมาถ่ายรายการนะ งดรวมตัวนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานเปิดงานหน้านะ โอเคไหม แต่พี่คะ อันนี้เป็นของขวัญจากหนู หนูอยากให้พี่รับไว้ได้ไหมคะ แต่ว่าวันนี้เป็นงาน พี่หยกครับ ไม่เป็นไรพี่ ขอบคุณนะครับ ขอบใจนะจ๊ะ รอบหน้าไปเจอกันที่งานเปิดเนาะ แต่พี่ต้องเปิดดูให้ได้นะคะ นนท์นี่นะเดี๋ยวต้องโดน ตามบทตามบทเล่นตามบท ข้างในเต็มเลย ไม่ได้ส่วน โอ้ ตัวเลย เด็กๆพวกนี้บอกว่างานเปิดงานเปิด วันนี้มันงานปิด ปืนพร้อมนะ พี่อยากจะถามปืนว่า ผมมาถ่าย ถ้า ด้วย ใน นะ ชีวิตจริง ปืนเจอสถานการณ์แบบพระเอกในหนังเนี่ย ปืนจะเลือกอะไร ระหว่างงานกับความรัก เลือกทั้งสองอย่างได้ไหม มาแล้วครับ เฮ้ย กูถามมึงหน่อยดิ ระหว่างภูเขากับทะเลเนี่ยมึงเลือกอะไรวะ ต้องทะเลอยู่แล้วปะวะ ชื่อกูก็บอกอยู่ แล้วสีขาวกับสีชมพูอ่ะ แน่นอน สีชมพู จะยิ้มหวานไปไหนวะ งั้น ตากูถามคืนบ้าง ถามมาดิ ระหว่างงาน จะทำแล้ว กับความรักเนี่ยมึงจะเลือกอะไร แน่นอน ก็ต้องความรักสิจ้า ไม่เอา อันนี้พูดจริงจัง ถ้ามึงไม่มีงานอะมึงก็ไม่มีเงิน แล้วพอมึงไม่มีเงินอะมึงก็ดูแลคนที่รักไม่ได้นั่นเลยกูให้มึงตอบอีกครั้ง มึงจะเลือกอะไร สำหรับผมเลือก ทีพี่ขออนุญาตเบรกแป๊บนึงนะคะ โทษที แป๊บนึงนะครับ ปืนแกเห็นนี่ยัง อะไรอีกัน ปืนหอมแก้มผมจริงครับ แต่นั่นเป็นการหยอกล้อตามภาษาเพื่อนเก่าที่เคยทำงานกันนะผมขอยืนยันว่า ระหว่างผมกับปืน เราเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกันนะครับ ปืน พี่ถามจริง แกกุ๊กกิ๊กกับทะเลเหรอ ไม่ใช่แค่กูเกย์ครับพี่ ผมกับมันอะมีอะไรลึกซึ้งมากกว่านั้น แต่ปืนรู้ใช่ไหมอะว่าวงการบันเทิงนี้มันเป็นยังไงอะพี่ไม่ได้อยากยุ่งเรื่องนี้เลยอะแต่พี่อยากจะบอกว่าลืมมันไปเถอะนะ ต่างคนต่างอยู่เนี่ยมันดีแล้ว เนี่ย ของขวัญที่เป็นแฟนคลับฝากมา แต่ยังไม่ต้องแกะอะไรทั้งนั้นนะไปนอนเถอะ พักผ่อนเยอะๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องแถลงข่าวเรื่องทะเลแต่เช้า เดี๋ยวพี่ไปจัดการเรื่องสคริปต์ให้ ไปแล้ว แต่เป็นผู้จัดการก็เหนื่อยเนาะที่ต้องแบบคอยแก้ปัญหา ถ้าสมมติต้องแบบอยู่ใต้บริษัทอะไรเงี้ย ก็คนทำงานเอางี้ดีกว่า บางอย่างมันก็เลือกไม่ได้ ไม่ตามใจอ่ะ มันทำตามใจอย่างเดียวไม่ได้อ่ะ อยากรู้ว่าเพื่อนเขียนอะไรมาให้ หรือเป็นคลิปเสียง
ากตอบแบบนั้น แต่ที่กูตอบแบบนั้นอะเพราะกูรักเขามากไงกูไม่อยากให้เขาต้องเสียงานเพราะกูแต่แม่งใจกูเนี่ยเจ็บชิบหายเลยว่ะ ตามนั้นนะคะพี่ หนูแค่อยากให้พี่รู้ว่าเพื่อนหนูอะรักพี่เสมอ คิดถึงช่วงที่เราอยู่ด้วยกันเรากลับไปโลกนู้นแบบว่า เฮ้ย มึงเมาเกินไปแล้ว ไปก่อนนะคะพี่ปืนบาย ดีๆนะ ดูเหมือนจิมมี่จะเป็นคนบีบน้ำตาไม่เก่งแต่เล่นที่ นี่ แบบน้ำตาหยด พูดตามสคริปต์ที่พี่ปรึกษาผู้ใหญ่ไว้เนาะจะพูดนอกบทเหรอเข้าใจปะ คิดว่าจะคาร์บอมตัวเองไหมระเบิดตัวเองออกมาเลยไหม ข้ามบอมแล้วไปทะเลมาแล้วข้ามโลกมา ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมขอยืนยันตรงนี้นะครับ ว่าคนในรูปคือผมจริงๆครับ นี่แล้ว ที่ฝั่งคุณทะเลออกมาพูดว่าในคลิปเป็นแค่เพื่อนแกล้งกัน อันนี้ปืนจะตอบเรื่องนี้ยังไงคะ ใช่ครับ เราแค่แกล้งกันเล่นๆนะแต่ความรู้สึกดีๆที่ผมมีให้เขาอ่ะ มันคือเรื่องจริงครับ งั้นสรุปว่าคุณปืนเป็นแฟนกับคุณทะเลใช่ไหมครับ นั่นแหละสิคะ ใช่หรือเปล่าครับ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมครับ อันนี้ผมไหนช่วยตอบด้วยคะ ยังไม่ใช่ครับ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ผมรู้สึกดีด้วย แล้วก็ผมอยากเรียนรู้ว่าเขาเป็นนานๆครับ มีคนเคยถามผมครับ ว่าระหว่างความรักกับงาน เราจะเลือกอะไร ไม่ว่าจะถามกี่ครั้ง ผมก็ยังตอบเหมือนเดิมครับ ผมเลือกความรักพอไม่มีงานผมอยู่ได้ แต่ถ้าไม่มีเขาผมอยู่ไม่ได้ครับ อยู่บนโลกในเขาก็มีงานนะเขาก็ยังอยู่ได้ อร่อยไก่ได้ทุกที่สั่งเลยที่ มา KFC ดูสิว่าเขาเกี่ยวไป Application เกิดอะไรขึ้น Jaden 3 in ยังไม่เห็นว่าจะ 1 ส ยา ลับ สี โลก ฟันจากจุฬาเฮิร์บ หรือมันต้องแบบ M รัก Card กันแล้วก็หนี Application ไปเลย สมัครสมาชิก อืม รับสิทธิพิเศษมากมายได้ทันที เลแลกสุขส่งตรงจากฟาร์ม ทำไมมึงทำไมมึงทำหน้าแบบนั้นน่ะ พี่ปืนเขาเปิดตัวมึงออกสื่อเลยนะเว้ย มึงต้องดีใจดิ ดีใจนะดีใจ ใจ อยู่ อะไร นะ ล่ะ แต่กูกลัวว่ามันจะกระทบกับงานเขาอะ ชีวิตที่ตามมาหลังจาก แล้ว ที่ ยิ่ง ทำไป หนัง แล้ว ฉายอยู่ด้วย ยังเป็นห่วงเขาด้วยนะ มึงอย่าเพิ่งกังวลดิเดี๋ยวกูเช็คฟีดแบ็กในทวิตให้ เฮ้ยเดี๋ยวคัลเลอร์ลิสก็จะทำงานเลี้ยงดาราตกงานเอง เชี่ย แม่กูไลน์มาว่ะบอกให้รีบกลับบ้าน มีเรื่องต้องคุย งั้นแสดงว่าแม่มึงรู้เรื่องนี้แล้วว่าดิเขาจะว่าไงบ้างอะ กูยังไม่เคยบอกที่บ้านเรื่องนี้เลยอะ ไม่มีอะไรหรอกนาเดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อนมึง พี่ปืนตัวเป็นๆนั่งอยู่ในบ้านเพื่อนกู แม่เข้าใจละครเก่งเหมือนกัน ฉันว่าแม่แฮปปี้อะ ไอ้ปืน มาทำอะไรเนี่ย กูเปิดตัวมึงออกสื่อแล้วอ่ะ ก็ต้องมาแสดงความรับผิดชอบป่าวะคุณแม่ครับ ผมถือโอกาสนี้มาขอคุณแม่เลยแล้วกัน เดี๋ยว มึงจะขออะไร ก็ขอพามึงไปเที่ยวต่างจังหวัดไง ได้ไหมครับคุณแม่
อุ้ยได้สิลูก จะไปต่างจังหวัดต่างประเทศ ต่างโลกไปเลยก็ยังได้ ต่างโลก ไม่ยินดี แม่ห่วงลูกเหรอ นี่ ลูกอายุ 8 ขวบหรือยังไง แม่มึงอนุญาตแล้วอะมึงห้ามปฏิเสธนะ คนแบบมึงอะถึงกูไม่ไปอะมึงก็ลากกูไปอยู่ดีนั่นแหละ อ๋อปืน วันหลังมากินข้าวที่บ้านแม่ได้ตลอดเลยนะลูก บอกเจ้าทะเลมันไว้ ขอบคุณมากนะครับคุณแม่ ถ้างั้นเนี่ยวันหลังผมคงต้องมาฝากท้องกับคุณแม่บ่อยๆแล้วครับ งั้นหนูขอมากินด้วยนะคะ แค่เห็นเขา2 คนอยู่ด้วยกันอะก็สุขใจเลย เราอะอ๋อแต่วันเนี้ยเสียดายแม่ไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลย เนี่ยอดกินฝีมือแม่เลยนะ ถ้างั้นวันนี้ผมขออนุญาตยืมครัวคุณแม่หน่อยนะครับ ลงตัวเองเลยว่ะ แล้วก็ขออนุญาตยืมทะเลสักครู่ด้วยนะครับ เอาไปเลย มึงจะไปทำอะไร เข้าครัวไงไปเร็วลูกคุณแม่ดื้อเนาะ ฟ้องแม่ว่ะ เข้าครัวกันดีกว่า ไหนทำอะไรกินกันดี มาโอเคก็มี เลยกินนี่ไหม ดีเหมือนกัน อยากกินฝีมือเชฟเปิด จะชอบความที่เป็นแบบหม้อแก้ว หิวแล้ว ที่บ้านฉันไม่ กินเลย มี ไหมล่ะ อะ แล้วมันต้องอุ่นไปขึ้นเตาด้วยนะ แล้วมันจับยากไง เพราะว่ามันแบบมันไม่มีกระดาษขูดจับไง กินแล้วนะ แต่คือนั่งเคียร์2 คนนะ เพื่อนไปไหนแล้ววะเกี๊ยวไปไหนแล้ววะกลับบ้านเหรอ ใครจะโดนกลับบ้านไม่ก็นั่งอยู่ที่ห้องนึงแอบดูอยู่ อยากกินเหรอเอาไข่ขาวอ่ะเต็มค อร่อยไหม ชอบแบบว่าเว้นรูปขึ้นไปแล้วแบบว่า ผมไม่มีมึงช่วยไง มีปล่อย ถึง ผม ได้อร่อยขนาดนี้ พี่ปูนป้อนทะเลหน่อยดิ เลอะปากเลอะปาก พี่ปูนทำกับข้าวอร่อยจังเลยครับใครได้เป็นแฟนนะโชคดีตายเลย กินไปเลย ไม่ต้องพูด ในที่สุดกูกับมึงก็ได้ดูพระจันทร์ดวงเดียวกันแล้วนะ ไม่ต้องทนมองพระจันทร์แทนหน้ามึงละ ไป กลับบ้านได้ละ ไม่อยากแยกกับมึงเลยอะ อย่าเวอร์ อีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย ก็ได้เจอกันแล้ว อีกตั้งหลายชั่วโมงนะฮะ ฉันว่าไม่กลับโลกแล้วแหละ ฉันว่าไม่สลับโลกแล้วแหละ ทำไมเอามา เอามาได้ไงได้ไงอะ หรือไปหาซื้อของใครกัน มึงไปสั่งทำมาตอนไหนเนี่ย เปล่า อันนี้กูเอาข้ามโลกมาด้วย ฮะ โกหกอีกแล้ว เชื่อตาใสเลยนะมึงอะแต่มึงดูนี่ มันไม่ไหล ทำไมทรายมันไม่ไหล มึงรู้ไหม ปิดรั้วไว้เหรอ จะได้ไม่ต้องกลับไป เฝ้าร ใช่ อ ไหม วันที่มึงข้ามโลกกลับมานานแค่ไหน กูไม่อยากให้เวลาต่อจากนี้ผ่านไปโดยไม่มีมึงเลย
อยากหยุดเวลาตรงนี้ไว้ หยุดการเดินทางข้ามโลกของเราเหมือนทรายในโลกนี้ โอ้เวลาดึงหยุดเคลื่อนไหวเหมือน เป็นเพลงที่แบบว่าก็จะตอนไทยหรอก ไปคืนนี้ฉันมีเธออยู่ตรงนั้นยืนข้างฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอทำก่อนคุณถึง ที่จริงใช้เพลงนี้แต่แรกๆเป็นดีมากเหมาะมากเลย ต้องตามหาใครเมื่อเธอครอบครองฉัน ต่อจากเนี้ยจะมีกูกับมึงทะเลกับปืน ไอเด็กน้อยเอ้ย ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอทำกลางคนจะเหนื่อยมีเวลาโดยไม่ต้องตามหากันจะกอดเธอไว้ไม่ไปไหนเพราะนี่ไม่ใช่ฝันนับตั้ง คือไม่ได้ข้ามโลกหรอกเพราะที่เขาตัดเสียงทีเซอร์มาคือหลอกว่าแบบว่าหยุดการข้ามโลกนี้นู่นนี่นั่นนั่นคือเหมือนกับแบบไม่คิดเป็นเองเป็นการคำพูดที่เปรียบเลยเอามาตอนที่กลับโลก คิดถึงที่นี่จังเลยเนาะ โชคดีชิบหายเลย ที่โลกของเราอ่ะ มีที่แบบนี้เหมือนที่โลกนู้นด้วย ไม่อยากมาที่นี่วะ เพราะมันเป็นที่ที่วันนั้นกูทิ้งมึงไปไง วันเนี้ยกูเลยพามึงมาที่นี่ เพื่อที่จะบอกมึงว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากเนี้ย กูจะไม่ทิ้งมึงไปไหนอีกแล้ว จะว่าไปก็คิดถึงโลกนั้นเนาะ ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นยังไงบ้างอะ ใช่มึง คิดถึงมากเลย คิดถึงพี่ดน คิดถึงไอ้อัพ ไอ้อูชีตะฟิล คิดถึงสมาคม แล้วก็คิดถึงไอ้นี่ด้วย รหัสลับตอบเข้าสมาคม ที่เราต้องพูดกันทุกวันเนี่ย ที่สมาคมที่นี่พูดว่าอะไรวะ บางอันกูก็เกือบตอบไม่ได้นะ มึงงั้นมาเล่นต่อรหัสลับเข้าสมาคมกัน เดี๋ยวกูพูดประโยคนึง แล้วมึงต่ออีกประโยค เอาดิ มา มองกูขนาดนี้ เดี๋ยวกูก็จูบให้ล้มเลย เพราะมึงไม่ใช่หนัง แต่มึงคือเรื่องจริง ลองไหม ลองมาเรียนรู้กัน ไม่ได้ชอบกูมากก็ได้ แค่เปิดจาก แค่เปิดใจให้กันก็พอ จะพูดเองทั้งหมด มึงพูดหมดเลยอะแล้วกูจะต่ออะไรอะ ตอบให้คำถามเมื่อกี้ว่าได้หรือไม่ได้ ไม่ได้ เพราะกูเปิดใจให้มึงนานแล้วเว้ย ไอ้โง่ ถ้างั้นต่อจากเนี้ย มึงเป็นแฟนกูอย่างเป็นทางการแล้วนะ เองนั่ง ง่างวะ ได้ดิ จะโง่อะจบเหรอ จบแล้ว ก็รักกันไงรักกันริมบึง
มันก็ลิงปืนมีชื่อเรื่อง ชีวิตของเราสองคน ถ้าเป็นหนัง มันก็คงจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งแค่นี้ใช่ไหมครับ แต่คุณก็รู้ว่าชีวิตของคนเรา มันก็ต้องเดินต่อไป เอาซีนนี้ก่อนแล้วกัน อย่างเช่นชีวิตดาราของไอ้ปืนที่คลั่งรักจนไม่ค่อยมีสมาธิทำงาน หรือบางวันจู่ๆผมก็ฝันถึงเพื่อนๆที่โลกโน้นแบบไม่มีสาเหตุ ผมฝันเห็นไอ้อัพกับไอ้อูกลายเป็นคนเขียนบทเนื้อหอมเดินสายรับรางวัลไม่เว้นวัน แล้วก็ฝันเห็นไอ้คีตะกลายเป็นดาราดัง มีแต่คนมาขอถ่ายรูป Believe in yourself. ส่วนในฟิลก็ไปเรียนการแสดงอยู่เมืองนอก รอวันที่จะโกอินเตอร์ บางครั้งผมก็ฝันเห็นไอ้ฟิลมันกลับมาไทย แต่เห็นทีไรมันก็อยู่กับไอ้อูทุกทีคู่นี้มันยังไงกันนะ ส่วนร้านพี่ป้องก็กลายเป็นร้านดังขึ้นมา สงสัยเพราะไอ้คีตะดาราดังชอบมานั่งกินบ่อยๆ นอกจากนี้พวกไอเทสกับปกรณ์ก็กลับมารวมตัวเขียนบทหนังกับอัพอูอีกครั้ง แถมพล็อตมันโคตรจะคุ้น ชื่อหนังของพวกมันคือรักสลับโลก ถึงผมจะฝันเห็นคนอื่นบ่อยๆ แต่น่าแปลกที่ผมไม่เคยฝันถึงพี่บัวดลเลย ไม่รู้ทำไม พี่เป้ยไม่ใช่พี่บัวโดนหรือ มี เปล่า บางวันที่ผมกับไอ้ เขาเป็น ปื ผู้ น ชายข้าวอยู่ คิด แล้ว ถึงไอ้อัพไอ้อูมาก ผมก็จะเนียนพายปืนมาที่บริษัท เพื่อให้ได้เจอไอ้อัพไอ้อูที่โลกนี้แก้ขัดไปก่อน หลังจากนั้นชีวิตของผมกับไอ้ปืนก็เปลี่ยนไปมาก ไอ้ปืนเริ่มผันตัวมาเป็นคนเบื้องหลังมากขึ้น จนในที่สุด มันก็ตัดสินใจเปิดสตูดิโอเขียนบท Friend Credit พี่จุ๊บแจงเคยบอกไว้ว่า คนเราต้องข้ามโลกไปเพื่อเรียนรู้อะไรบางอย่างสำหรับผมมันทำให้ผมได้เรียนรู้ความรัก จากคนที่ไม่เชื่อในความรัก ไม่คิดด้วยซ้ำว่าชีวิตนี้ผมจะมีใครสักคน แต่มันก็ทำให้ผมได้เจอไอ้ปืนแล้วมันก็ช่วยเปลี่ยนชีวิตผม ให้กลายเป็นสีชมพูไปตลอดกาล กูว่ามันขาดอะไรไปอย่างวะ ขาดเลยวะ ก็ต้นชมพูพันทิพย์ไง ไม่ขาด ต้นใหญ่เลย มีอยู่แล้ว นี่ไงชมพูพันทิพย์ เชี่ย นี่มันต้นชมพูพันทิพย์เวอร์ชั่นสูง 25 เมตรนี่หว่า มึงขอพรอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่เสือกดิ ว่าแล้วมึงต้องอ่านว้ายมีคนติดกับว่ะ ของจริงอ่ะ อยู่นี่เว้ย อ่ะกูให้อ่าน ตั้งแต่เจอมึงร้องเพลงที่ร้านพี่ป้อง กูก็ตกหลุมรักมึงหัวปักหัวปัก สับสนอยู่ตั้งนานลูก เห็นแล้วในวันนั้น มึงอยากรู้ไหม ว่ากูอยากเขียนคำอธิษฐานอะไรมากที่สุดตอนนี้ อยาก เห็นอะไรอ่ะ อยากจูบมึงอย่างนี้เหรอ อยากจะตื่นตลอดไปเหรอไม่รู้สิคือ EP ยังไม่รู้จบไปกี่รอบ คงจะไม่อยู่ไม่ได้กินข้าวเย็นนะ งงงงง ไม่พอใจป่ะป่ะเอาดอ เขียนอะไรอ่ะ คืนนี้เราสองคนมาหัวปักหัวปามกันเถอะ หลงรักหัวปามอยู่คนนี้ เอาดอหัวปักหัวปาม
ร่วมสนุกท้ายซีรีส์โดยทวิตฉากประทับใจของซีรีส์ที่ออกอากาศแต่ละสัปดาห์พร้อมเหตุผลสั้นๆ และ Hashtag Vice Versa Final EP Hashtag Grand Filano Hybrid ผ่านทางทวิตเตอร์ข้อความที่โดนใจทีมงานรับของรางวัลจาก Yamaha มูลค่า750 บาท 1 รางวัลทุกสัปดาห์นึกถึงโลกโน้นเนาะในประเทศไทยอ่ะเพศเดียวกันเขาแต่งงานกันได้แล้วนะ โอ้ยที่โลกเนี้ยหลายประเทศอะเพศเดียวกันเขาก็แต่งงานกันได้มึงอยากแต่งปะล่ะอะ อะไรเนี่ย ก็ดอกกุหลาบ ติดกันให้ดอกบัว ไว้ให้คุณแฟนนะครับ จะมากับพวงมาลัยนะ เฮ้ยรีบไปไหนอะแฟนรอด้วยดิเนี่ยมาแอบกินอยู่ตรงนี้นี่เอง มาปิกนิกนี่มีแจกกันมันดอกมูลดอกไม้ก็มานะจ๊ะ นี่คือต้องใส่ตะกร้ามาเอามาตกแต่ง คิดถึงโลกนั้นเนาะ ถึงโลกเนี้ยจะมีอะไรที่ต่างจากโลกคู่ขนานมากมาย แต่มีอย่างหนึ่งที่เหมือนกัน อะไรอ่ะ นี่รสชาติเหมือนกับอันนี้เป๊ะเลย คิดว่าเอาของกินมาล่อแล้วจะได้ผล อืม พระอาทิตย์ที่นี่เนี่ยสวยเหมือนที่นั่นเลยเนาะ ถ่ายสวยมากเลย แล้วก็มีมึงกับกูอยู่ด้วยกันแบบเนี้ยเหมือนเดิม ใครไปไล่นก ไม่รู้เหมือนกัน เขาสาดน่าสวยใช่ หรือ CG เรากินเลนี้ด้วยได้ปะ เลนี้ ว้าว ไม่คิดว่าชื่อเขาเหมาะกับเลเนาะ เล เหมาะกับการขายโปรดักต์มาก ขอแต่งงาน เลไหนก็เลนี้นี่แหละ อะไรของมึงเนี่ย ก็ขอแต่งงานไงในแบบฉบับโลกของเรา พูดอะไรของมึงวะโคตรเลี่ยนเลย เราจะรับไหมอะ ให้นักข่าวมาเห็นก็จะได้เป็นข่าวเพราะนักข่าวจะงงว่าดอกบัวมาให้ทำ เอา ไม มาไหว้พระคิดว่าจะเอามาไหว้พระ นี่ไงเห็นไหมมีคนเห็นอะ แบบนี้แสดงว่าตกลงนะ yes ถือว่ามาจากไหน คนที่ยืนดูประกีคุณหน้ามาจ้างมาหมดเลย เฮ้ย ปืนจ้างมาใช่ไหมเนี่ย จ้างมาจ้ะไม่ใช่คนแรนดอมนะจ๊ะจ้างมาจ้ะ โอเคครับผมจบแล้วตอนจบ โอ๊ยตัดหลอกแต่คิดว่าจะสลับโลกอีกรอบหนึ่งก็ไม่ คิด ได้ ว่าแบบอยู่โลกนี้แล้วมันรักกันไม่ได้ ต้องสลับโลกหรือว่าเกิดเหตุการณ์อะไรต้องมาสลับกันอีกรอบหนึ่ง แต่แสดงว่ามันไม่มีเวลาพลิกกลับมาแล้วนะถ้า ใช่ เกิด ไม่ ไป แล้ว รอบ แล้ว นึง ตอน อะ ที่เห็นในโปสเตอร์ที่เขาเปิดออกมาก็มีลูกอมนนนท์ด้วยไงคิดว่าเอ๊ะหรือเดี๋ยวมันจะต้องกลับกันอีกจริงๆอะไรเงี้ยเอาไม่ได้ทำอะไรก็คิดว่ามันไม่มีเวลาหรอกเขาคงแค่ตัดซีนหลอกมาพูดคุยกันอย่างนั้นว่าจริงๆฉันไม่อยากจะแบบกลับไปอยู่ตรงนั้นแล้วแต่ไม่อยากให้เวลามันหยุดเดินแล้วด้วยอยากให้เวลามันหยุดเดินแล้ว ได้ให้อยู่ด้วยกันตรงนี้รักกันตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย อะไรแบบนั้นแต่สำหรับเรารู้สึกว่าก็การที่ก็คือคอนฟ lict สุดท้ายมันคือเรื่องของนั่นแหละว่าเป็นดาราจะคบกับ ใช้ชีวิตรักกันยังไง ตอนแรกคิดว่าจะเล่นประเด็นไหนก็ยังเล่นประเด็นตัวนี้นะครับผมพี่มองว่าไงเป็นดาราแล้วทำไมถึงแบบ
คือพี่ว่ามันต้องเข้าใจก่อนว่าเราอะมีคนรู้จักเยอะถูกปะการที่เป็นรู้จักเยอะเนี่ยคนก็จะมีความคาดหวังว่าเราจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาอะคิดอย่างหนึ่งแต่เราอะเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างหนึ่งมันจะเกิดการผิดหวังเกิดกระแสเกิดคนพูดถึงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดีหรือไม่ดีก็ตามยังไงมันก็ต้องมีคนที่ไม่พอใจและเสียใจกับสิ่งที่เราทำไปอยู่ดีถ้าไม่ติดนะถ้าสมมติว่าศิลปินยิ่งเป็นศิลปินที่เป็นแบบสมมติว่าเป็นพระเอกหรือจะเป็นแฟนเป็นผู้ชายไม่ติดแต่ว่าถามว่ามีผลต่อการงานไหมแฮมยอมรับว่ามีใช่ปฏิเสธไม่ได้ถึงจะบอกให้ทุกคนมันแบบคิดเหมือนกันว่าโลกมันไปถึงไหนแล้วอย่าจะมาคิดเรื่องนี้แต่ฮอลลีวูดเป็นแบบไหนดาราเมืองนอกเป็นแบบไหนทั้งสองแต่สำหรับเรามันก็ยังมีผลต่อการทำงานอยู่ดีคนไทยเราไม่ได้แยกออกกันขนาดนั้นเราชอบพูดเสมอว่าเราอะเข้าใจเราโอเพนไมล์เรายอมรับแต่จริงๆลึกๆแล้วคุณไม่ได้ปฏิบัติตัวให้ออกมาในสิ่งที่คุณพูดออกมาเลยที่ยอมรับแฮมว่าการยอมรับที่ของคนไทยพูดอะจริงๆคือคนที่พูดคือคนที่เป็น LGBT หรือคนที่เป็นที่กำลังรณรงค์ให้เรื่องนี้ก็พูดว่าออกมายอมรับถูกไหมแต่คนที่เขาเงียบอะเขาก็แค่เงียบนะเขาไม่ได้ออกความเห็นแต่คนเงียบพวกนั้นแหละคือคนที่กำลังคิดว่าฉันยอมรับนะที่ให้พวกเธออยู่ในใช้ชีวิตอย่างที่เธอเป็นอยู่ทุกวันนี้ได้แต่ถ้าเธออย่ามาก้าวก่ายในความคิดหรือความชอบของฉันอะไรอย่างเงี้ยอย่ามากไปกว่านี้อย่ามากไปกว่านี้เพราะว่าสมมติมีหลายคนที่คิดแบบนั้นอยู่นะเยอะด้วยแต่แค่เขาไม่เคยออกมาพูดเพราะว่าถ้าเขามาพูดเขาถูกโจมตีไงเขาออกมาพูดเขาจะกลายเป็นจำเลยสังคมเขาก็เลยยังเงียบอยู่ทั้งสุดแล้วเพราะแต่คนแบบนี้แหละคือคนที่ต้องยอมรับว่าคนแบบนี้ก็เป็นผู้ชมเหมือนกันคนแบบนี้ก็เป็นคนที่เสพข่าวเหมือนกันเขาเห็นอะไรแบบนี้มันก็จะมีกระแสอีกทางหนึ่งกลับมาถามว่ามีผลต่อการงานไหมแทนมึงเพราะว่ามีเพราะว่าสุดท้ายอ่ะถ้าสมมติวันนี้ปืนเปิดตัวว่าปืนเป็นพระเอกใช่ปะชายหญิงนะแล้วอยู่ดีปืนบอกว่าปืนคบกับทะเลนะแล้วอยู่ดีวันนี้เขาบอกว่ามันก็ต้องมีผู้ประกอบการบางรายหรือคนที่เป็นสปอนเซอร์ซีรีส์บางเรื่องที่บอกว่าโอ๊ยไม่เอาคนนี้แล้วไม่สนับสนุนแล้วเพราะว่ากลัวว่าถ้าเป็นพระเอกเดี๋ยวคนไม่เชื่อฉันไม่เอาปืนมาเล่นเป็นพระเอกแล้วเพราะว่ามันต้องมีอย่างนี้อยู่แล้วเขาแยกไม่ออกหรอกว่าเนี่ยคือชีวิตส่วนตัวของคนคนหนึ่งแต่อันนี้มันคืองานที่เขาทำออกมาได้ดีมันก็เป็นงานอีกชิ้นหนึ่งคือคนเราไม่ได้แยกขนาดนั้นแล้วพี่รู้สึกว่าเหมือนเราเลือกที่จะให้คนอื่นเห็นเราในมุมไหนมากกว่าเราคงไม่ได้อยากให้เขาเห็นทุกมุมหรอกถูกไหมเราก็ต้องยอมรับว่าชีวิตคนเรามันก็มีด้านที่สว่างที่เราอยากให้คนเห็นแล้วก็มีด้านมืดที่เราอยากจะเป็นโลกส่วนตัวของเราเองนั่นเป็นทำไมพระเอก LGBT หลายคนที่ยังเป็นพระเอกและเป็น LGBT เขาถึงไม่เปิดเผยว่าตัวเองเป็น LGBT แล้วก็ยังไม่เปิดเผยว่าตัวเองมีแฟนเป็นผู้ชายเพราะเห็นนี้แหละทุกอย่างเลยเป็นความลับแบบเกือบทั้งหมดอะไรเงี้ยเพราะว่าการเปิดตัวออกมาโอเคเหมือนที่พี่แอดบอกงานอาจจะไม่จำเป็นเนาะงานอาจจะไม่ต้องแต่ที่ถ้าคุณเปิดออกมางานคุณเปลี่ยนแน่นอนใช่การที่คุณเคยรับบทพระเอกอยู่คุณต้องเปลี่ยนงานแล้วอาจจะไม่ใช่แหละอาจจะไม่ใช่พระเอกแล้วอาจจะอยู่ในวงการต่อไปได้แต่คุณก็ต้องไปในเวอื่นนะสำหรับเรารู้สึกว่าการเป็นพระเอกอ่ะมันจะมีพื้นฐานความคิดชุดเก่าอยู่แล้วเชื่อว่าคนที่เป็นผู้บริหารข้างบนน่ะก็ไม่ได้ผู้บริหารหัวใหม่นักหรอกใช่ก็ยังไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมรับได้และเข้าใจและถึงเขาจะเป็นหัวใหม่แต่เขาก็จะคิดว่ามันก็ต้องมีครึ่งนึงที่ไม่ได้คิดแบบเธอเขาก็รู้สึกว่าฉันไม่เสี่ยงดีกว่าที่จะเอาเธอเป็นพระเอกฉันก็ต้องไปเอาคนอื่นดีกว่าเนาะตัวเลือกเยอะนะ better option วงการบันเทิงมันตัวเลือกเยอะนะมันไม่ใช่มีคุณคนเดียวเนาะนอกจากว่าคุณเป็นแบบโอ้โหที่สุดค้างฟ้าถึงจะบอกทุกคนไปแล้วว่าคุณมีแฟนเป็นผู้ชายทุกคนก็ยังสนับสนุนรักคุณอะไรเงี้ยอย่างนั้นน่ะเราว่าอาจจะเป็นไปได้แต่ถ้ามันไม่ใช่ถึงจุดนั้นน่ะเราว่าสุดท้ายเขาก็มีเบสช้อยอื่นๆให้เลือกอีกงั้นเราว่าการที่ปืนเปิดแบบเนี้ยในชีวิตจริงเราว่าปืนก็ต้องเปลี่ยนสายงานไปละเปลี่ยนรูปแบบเหมือนมันต้อง brace for impact คือเหมือนมันต้องเตรียมพร้อมความเปลี่ยนแปลงที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนั่นถึงแต่เรื่องเขาก็ถึงให้ทำว่าปืนก็เลยมาที่สายเขียนบทแทนทำงานเบื้องหลังมากขึ้นที่ไม่ใช่งานเบื้องหน้าและอะไรแบบเนี้ยก็ต้องไปในทางนั้นเพราะมันเบื้องหน้ามันจะลำบากแหละนั่นแหละว่าประเด็นนี้ก็อยากจะพูดถึงตัวนี้นิดนึงส่วนเรื่องตลอด12 EP พี่ว่าเป็นไงพี่ว่าถ้าเรามาดูณวันแรกนะใน EP ที่1จบกับในวันนี้ EP 2จบพี่ว่าถ้าเรามาร้อยเรียงเรื่องจริงๆเรื่องมันค่อนข้างโอเคนะแต่พี่รู้สึกมันขาดความเข้มข้นไปหน่อยมันเหมือนกับมันแตะอย่างละนิดอย่างละหน่อยและในแต่ละ EP พี่ยังไม่เห็นความเป็นธีมของแต่ละตอนว่ามันสำคัญกับเส้นเรื่องยังไงเราไม่เห็นจุดพีคแบบพีคใช่แล้วเหมือนกับกราฟอ่ะถ้าพูดถึงกราฟอารมณ์แล้วกันนะที่เราดูทุกตอนมากราฟจะเป็นแบบเนี้ยเหมือนไปเรื่อยๆขึ้นลงคือถ้าขึ้นก็ขึ้นแต่ไม่ได้ขึ้นแบบอย่างเงี้ยลงก็ไม่ได้ลงแบบอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆกลางๆมันกินมันอยู่ตรงกลางไปเรื่อยแล้วไซด์เวย์มันอยู่ตรงกลางไปเรื่อยมันคือมันไม่ได้ขึ้นลงแบบสุดอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้แบบว่าหูตื่นเต้นในบางจังหวะที่แบบมันลุ้นมากเค้นหรือเกินมันเสียใจจะไงต่อวะอะไรขนาดนั้นถึงถ้ามองว่าเป็นซีรีส์ฟีลกู๊ดแต่ปกติซีรีส์ฟีลกู๊ดมันก็ยังมีความเป็นแบบนี้นะบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่รู้สึกว่าตอนที่เขาแบบเขารักกันใช่ป่ะ
มันก็ห่างกันเพราะว่าคนนึงกลับมาก่อนแล้วมันไม่ได้รู้สึกว่ามันขนาดนั้นน่ะแล้วกลับมาเจออีกทีแล้วความรักโอ้โหมันยิ่งเปล่งบานมันยิ่งมากกว่าเดิมขนาดนั้นนะพี่รู้สึกว่าถ้าเวลามันสั้นน่ะระยะเวลามันไม่ได้บอกหรอกว่ามันจะต้องคิดถึงหรือรักกันมากแค่ไหนแต่พี่รู้สึกว่าถ้าจะทำให้รู้สึกว่าไอ้คำว่า2โลกเนี้ยมันเป็นบทพิสูจน์อย่างนึงและมันก็ระยะทางที่มันไม่มีทางได้เจอกันแต่ณวันนึงมาเจอกันแล้วมันก็มีเรื่องบางอย่างที่มันทำให้รู้สึกว่าเข้าถึงไม่ได้สักทีแล้ววันนึงที่ไม่เจอกันพี่รู้สึกมันไม่ได้แบบขนาดนั้นน่ะคำว่าส่วนหนึ่งของตอนจังหวะที่จะพีคสุดอย่าง EP ก่อนที่ตอนที่จะกลับมาเจอกันน่ะเรารู้สึกว่าจังหวะที่ตัวทะเลรอมันเป็นแค่การรอให้น้ำลดอ่ะพี่เข้าใจปะคือมันไม่ใช่เหมือนกับว่าถ้าความรู้สึกคือเหมือนกับว่าเธอกลับไปก่อนแล้วฉันไม่รู้ฉันจะกลับไปยังไงเลยอ่ะใช่อย่างนั้นน่ะใช่แบบมันต้องกังวลกวายแล้วก็ขวนขวายหาทางฉันจะกลับฉันต้องกลับให้ได้ฉันจะกลับยังไงวะอะไรเงี้ยแต่ถ้าตัวเองรู้อยู่เลยครับว่าฉันแค่ไปเกาะลับให้ถึงอ่ะฉันจะกลับได้นะแต่เกาะลับแค่น้ำขึ้นมันคือการรอคอยมันแค่การรอคอยเฉยๆมันคือการที่รอคอยถึงเวลาแต่ไม่รู้รอคอยเมื่อไหร่จะถึงวันนั้นเฉยๆแต่มันยังมีปลายทางให้คนดูเห็นว่าก็แค่รอน้ำลงเดี๋ยวก็ได้กลับเดี๋ยวก็ได้เจอกันรอก่อนอะไรเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นซึ่งมันไม่ได้เหมือนกับแบบโหต้องพยายามไม่ได้กลับแน่เลยว่าทำไงดีวะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าตรงนั้นมันก็อาจจะขาดมูดบางอย่างไปซึ่งเหมือนกับพอจุดที่จะให้มันพีคแบบอารมณ์เร้าอารมณ์มันก็ไม่ใช่แบบนั้นเหมือนพี่ไม่ได้รู้สึกว่าเขารักกันมากพอขนาดนั้นนะคือเขารักกันนะแต่มันไม่ได้มากขนาดที่เขาแบบเขาอยู่ไม่ได้ที่ฉันจะขาดเธอใช่ฉันไม่มีเธออีก1 วันฉันจะตายแล้วประมาณอย่างนั้นน่ะคือแล้วว่าจังหวะที่รู้สึกว่าอยู่กันไม่ได้เหมือนขาดกันไม่ได้มันไปอยู่ช่วงจังหวะสัก EP 7-8มั้ยที่เหมือนพอคนนึงไม่เล่นด้วยแล้วหายไปแล้วอีกคนนึงก็เหมือนกับนอนตายอะไรเงี้ยเหมือนหายไปแล้วอกหักเพราะเราว่าจังหวะนั้นมันคือแบบจังหวะอยู่แต่รู้สึกว่ามันถูกเอามาเล่าด้วยความที่รู้สึกว่ามันเนี่ยขาดกันไม่ได้นะจนในจุดพีคมันรู้สึกว่าเอ้ยมันอยู่ในจุดที่แค่ตามหากันใช่แค่ตามหามันเหมือนเรารักกันแล้วแหละแต่เราแค่ยังหากันจะไม่เจอรู้สึกว่ามันก็จริงๆอ่ะถ้าบอกเรื่องเนี้ยเลยนะว่าเรื่องเนี้ยหยิบเป็นก้อนๆออกมามีอะไรให้พูดแต่ถ้าพอมันร้อยเรียงอะเรารู้สึกว่ามันขาดอะไรบางอย่างไปที่ให้รู้สึกว่าเรื่องมันแบบมีความเข้มข้นในบางจุดมากกว่านี้อะไรเงี้ยตรงนั้นให้ว่ามันขาดตรงนั้นไปแล้วทำให้รู้สึกว่าอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าการเล่าเรื่องหลายๆอย่างรู้สึกว่าการที่เล่า2โลกอย่างเงี้ยหรือมัลติเวิร์สอย่างเงี้ยบางทีมันรู้สึกว่ามันทำให้เรื่องมันดูน่าสนใจในพร็อพในโลเคชั่นในความแปลกใหม่แปลกตาแต่ไอ้ความน่าสนใจตรงนั้นน่ะเรารู้สึกว่าแบบมันก็ด้วยความอาจจะเพราะเราดูหนังที่เป็นซีรีส์ที่มันแบบมัลติเวิร์สมาเยอะหรือว่าดูอะไรแบบนี้มาเยอะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ว้าวขนาดแค่ว่าแบบโลเคชั่นเปลี่ยนรู้สึกว่าถ้ามันจะว้าวมันควรจะเอาประเด็นตรงนั้นน่ะมันเล่นกับความรู้สึกของตัวละครมากกว่าที่จะให้ว้าวแค่สถานที่คือเขามีดีเทลใส่เข้าไปเยอะนะมากแต่ว่าดีเทลนั้นไม่ได้ส่งผลอะไรกับเส้นเรื่องเท่าไหร่เรารู้สึกว่าเขาทำการบ้านเรื่องโลเคชั่นเรื่องอะไรเงี้ยแบบดีเทลมากเลยอะสีเสริทุกอย่างแบบดีมากเรารู้สึกว่าแค่ว่าในเส้นเรื่องหลักอะมันไม่ได้มีผลอะไรแล้วว่าเส้นเรื่องหลักคือแค่ตัวละคร2คนกำลังรักกันกำลังเรียนรู้กันเหมือนเดิมอะรู้สึกคือมันไม่ได้มีเรื่องของมัลติเวิร์สมาบีบเส้นเรื่องอะขนาดนั้นดูดิตัวละครอยู่มา2 ปีโดยที่เรารู้สึกว่ามันไม่นานเลยอะรู้สึกว่าก็ตัวละครก็เอนจอยนะตัวละครก็มีความสุขกับการที่ต้องทำภารกิจของตัวเองให้สำเร็จการเขียนบทให้สำเร็จใช่ไหมซึ่งแบบมันก็เหมือนเป็นเส้นเรื่องปกติไม่เหมือนกับคนปกติบนโลกนี้โดยที่แค่สลับโลกไปเรียนรู้กันเฉยๆใช่แค่เปลี่ยนร่างแต่ใช้ชีวิตเหมือนกันเอาเป็นว่าแค่อยู่บนโลกนี้อาจจะไม่เจอกันไปเจอกันบนโลกนู้นมันแค่นั้นน่ะความรู้สึกคือมันไม่ได้เปลี่ยนที่เฉยๆความรักเกิดขึ้นอีกที่นึงแต่ไม่ใช่การเปลี่ยนที่ไม่ได้มีผลต่อเส้นเรื่องจริงๆจังๆว่าตรงนี้มันคือเสน่ห์ที่หายไปอีกอย่างนึงคือที่เราเห็นคือหลังคัลเลอร์เรื่องของการปรับสีอะไรเงี้ยเราว่าด้วยความเป็นคัลเลอร์ลิสต์เนาะเรารู้สึกว่าเขาเอาเรื่องสีมาใช้ในแบบผูกต้นเรื่องที่เราพูดไปเขารู้สึกคือเขาเอามาใช้บาง EP ดีมากอย่าง EP ที่สีชมพูอย่างเงี้ยหูชอบมากรู้สึกว่ามันดีมากมีเหตุมีผลแต่บาง EP รู้สึกว่าเราก็ต้องตีความเอาเองแล้วเราไม่รู้สึกว่าในนิยามในหัวของตัวละครน่ะมันคิดอะไรอยู่มันแทบจะไม่ได้เมนชั่นเลยนะไม่ได้เมนชั่นเลยหลายๆตอนแบบเอาเป็นว่า12 ตอนเนี่ยเมนชั่นสัก3 ตอน4 ตอนเองที่เหลือก็คือแบบไม่ได้เมนชั่นเรื่องสีที่เอามาเป็นธีมในแต่ละ EP อะไรเงี้ยทั้งที่จริงๆอ่ะย้อมสีเป็นสีนั้นทั้ง EP นะเสื้อผ้าอะไรก็เอามาใช้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกคือมันน่าจะเอามาเล่นกับเรานิดนึงสื่อได้มากกว่านี้เล่นได้มากกว่านี้เล่นกับเรานิดนึงหรืออาจจะเล่นด้วยคำที่แบบโอเวอร์การที่ตัวละครพูดในหัวหรืออะไรก็ได้แต่เราไม่ได้เห็นตรงนั้นเหมือนอธิบายเพิ่มอีกนิดนึงเผื่อเราจะได้เข้าใจให้ลึกซึ้งมากขึ้นแล้วก็ถามเรื่องความหวานสำหรับเราชอบความหวานของตัวเรารู้สึกว่าเคมีจิมมี่ซีดีมากแล้วต้องชมว่าน้อง2 คนเราเพิ่งเห็นเรื่องแรกเนาะเราว่าเล่นเข้ากันได้ดีนะแล้วก็แสดงดีอ่ะยิ่งบทดราม่าหนักๆอ่ะเขาก็ยังเล่นได้คือไม่ได้คาดหวังว่าแบบ
คือตอนแรกเราชมน้องว่าซีอ่ะสายตาเขาดูน่าแบบน่าสนใจมากๆเวลาดูเขาเล่นแสดงจิมมี่เนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะร้องไห้ได้ปะวะแต่พอเขาเล่นบทดราม่าร้องก็เล่นได้ดีเลยนะก็เล่นได้ดีมากๆเรารู้สึกว่าการแสดงของน้องๆทำได้ดีมากๆแล้วก็เข้ากันนี่มันฉากหวานๆเข้ากันมันดูน่ารักนะแต่พอด้วยความหวานของมันอ่ะด้วยความเป็นบทเนาะบทมันเป็นเหมือนที่เราบอกคือมันจะหวานเรื่อยๆจนรู้สึกว่ามันหวานจนเหมือนกับแบบเป็นถ้าเรียกแบบนี้นะนี่คือซีรีส์เซอร์วิสถ้าเขาพูดอย่างนี้ถ้าสมมติว่าถ้าซีกับจิมมี่มีเรื่องอื่นมาก่อนหน้าเนี่ยแล้วปล่อยซีรีส์ในเรื่องที่2อันนี้คือโคตรเซอร์วิสแฟนๆเลยอะไรเงี้ยแต่พอเป็นเรื่องแรกรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นการเซอร์วิสเกินไปจนรู้สึกว่าเราไม่ได้เห็นน้ำหนักของเส้นเรื่องนั่นแหละของตัวละครอาจจะเพราะเราดูตัวละครเพราะว่าเส้นเรื่องมากกว่าดูตัวละครเพราะนักแสดงเพราะว่าเราไม่ได้รักนักแสดงแต่แรกแต่เราค่อยรักนักแสดงจากการที่เขาแสดงแล้วก็เล่นแสดงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าตรงเนี้ยอาจจะเป็นนิดนึงที่รู้สึกว่ามันอาจจะมิสกับเราไปมันแบบไม่แมทช์กับเราตรงนี้นิดนึงแต่ก็ถามว่าภาพรวมก็โอเคเราว่ามันก็คือ average ที่แบบคือมันไม่ได้มันดีกว่าอีกหลายๆเรื่องครับมัน average แต่แค่รู้สึกว่ามันขาด element หรือปัจจัยบางอย่างไปที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบทำได้ดีกว่านี้เพราะถ้าเกิดสมมตินะมีคนมาถามพี่ว่าดูไวเวอร์ซ่าแล้วรู้สึกยังไงมันมีอะไรที่ฉันพลาดไปได้หรือเปล่าพี่ยังนึกไม่ออกนะถ้าพูดตรงๆถูกมีคนถามหลายคนเหมือนกันว่าไวเวอร์ซ่าซีรีส์วายตัวนี้เยอะมากเลยอะไวเวอร์ซ่าต้องดูไหมเราก็พูดได้ไม่เต็มปากว่า must นะต้องดูห้ามพลาดเราพูดไม่เต็มปากบางเรื่องยังพูดได้เต็มปากว่าแบบไม่เป็นไรหรอกต้องพลาดห้ามพลาดนะแต่เรื่องนี้รู้สึกไม่เป็นไรก็เว้นได้เราไม่ได้คนเขียนบทเราไม่แน่ใจว่ามันมีจุดผิดพลาดตรงไหนแล้วว่าทีมงานน่าจะรับรู้สิ่งนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เราไม่รู้ว่ามันมีตรงไหนที่แบบมันแก้ได้หรือแก้ไม่ได้อะไรเงี้ยมันอาจจะทำมาแล้วนะรู้สึกว่าแต่มันก็อาจจะในฐานะคนดูแล้วกันคนดูรู้สึกอาจจะรู้สึกเสียดายหลายๆอย่างรู้สึกว่ามันอาจจะในความรู้สึกอาจจะดีกว่านี้แต่เราไม่รู้มันอาจจะทำยากกว่าที่เราคิดมันจะยากก็ได้นะแต่รู้สึกว่ามันอาจจะทำมันน่าจะได้ดีกว่านี้บางอย่างอะไรเงี้ยในฐานะที่เราดู react มาตลอด12 ตอนแล้วก็ตั้งใจดูกับในทุกๆ EP อะไรเงี้ยเสียดายบางอย่างไปแต่ก็โอเคแต่2 ตอนก็ถือว่าครบสมบูรณ์เราว่าตั้งแต่ร้อยเรียงเส้นเรื่องแต่ต้นจนจบมันก็เราว่าเป็นเส้นเรื่องที่น่าสนใจนะแล้วก็ตอนจบออกมาก็ขมวดจบออกมาได้ดีแล้วก็แต่ละ EP ก็มีเกสเราชอบอีกอย่างนึงที่อยากชมคือเรื่องเกสแล้วว่าเรื่องนี้คือแบบเกสเยอะแล้วจับเกสมาแบบดีๆทั้งนั้นเลยแล้วก็เกสแน่นอย่างเงี้ยคือว่ามันถ้าจะว้าวเกสพอๆกับว้าวสถานที่หรือว้าวซีนเลยว้าว EP นี้ใครจะมาวะ EP นี้ใครจะเป็นเกสอย่างเงี้ยตรงนี้ว้าวรวมถึงนักแสดงคนอื่นด้วยนะเราว่าพวกแบบอู่อัพอย่างเงี้ยพวกนีโอหรือว่าแบบน้องอู๋เงี้ยเพราะว่าเขาก็เล่นออกมาได้ดีในพาร์ทของเขาเพราะพาร์ทของเขาจะออกมาเยอะด้วยมันต้องแบบระหว่างเส้นเรื่องไงทำงานร่วมกันแล้วก็พรูฟให้เห็นว่าฉันมีความสามารถทำหนังสำเร็จโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมกับการดูซีรีส์เรื่องนี้ไวเวอร์ซ่าก็เป็นแบบซีรีส์อมยิ้มมีความสุขรอดูละกันปีหน้าฉันว่ารอดูซิจิมมี่เขาจะคัมแบ็กกลับมายังไงด้วยเรื่องไหนนะครับต้องรอดูว่าจะเป็นเรื่องไหนคิดว่ามันต้องอะไรที่เข้มข้นจริงจังดราม่านะน่าจะเข้ากันอยู่นะ2 คนเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาเล่นดราม่าหนักๆได้ใช่ต้องแบบเล่นอาจจะต้องให้หาบทอะไรแบบนั้นให้เขาแต่ไม่รู้ว่าต้องรอดูว่าจะได้เรื่องไหนคิดว่ามีแหละต้องรอดูแล้วกันว่าเรื่องไหนนะครับว่าปีหน้าจะเป็นยังไงทิ้งท้ายพี่แอด12 ตอนก็จริงๆพี่ชอบที่สุดในเรื่องนี้คือนักแสดงพี่ว่านักแสดงคือด้วยเส้นเรื่องอย่างที่เราคุยกันอาจจะไม่ได้ชอบมากแต่นักแสดง2 คนที่เป็นนักแสดงหลักเอาอยู่และนักแสดงเสริมมันทำให้บทมันมีสีสันแล้วมันก็สามารถอยู่กับซีรีส์ได้12 ตอนก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่พี่ชอบมากสำหรับนักแสดงที่เหมือนแฮมชอบนักแสดงจริงๆเราชอบแคสนักแสดงตั้งแต่ตอนเปิดไพลอตแล้วรู้สึกว่าแคสอันนี้แบบเวิร์กว่ะว้าวแล้วยิ่งเราดูน้องในเซฟเฮาส์รู้สึกเฮ้ยคู่นี้ได้ว่ะไปได้อีกอะไรเงี้ยจริงๆเราเขินตั้งแต่ EP นี้จริงๆเราดูมาถ้าคนดูเรียกเรานี่เขินตลอดนะรู้สึกว่าเขินคู่นี้มากน่ารักมากอยากเชียร์มากแต่รู้สึกพอเราเอาตัวออกมาเพื่อมาจะพูดถึงแบบการที่เราดูเราก็จะพอพูดถึงเรื่องบทมันแค่มันไม่ได้กับเราเฉยๆแต่เรื่องของตัวละครเราโอเคซื้อมากอะไรเงี้ยโอเคครับก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในเรื่องหน้าไม่รู้จะเป็นเรื่องอะไรเพิ่งเหลือ4 เรื่องปีนี้นะฮะบทกวีปีแสงแฟนผมเป็นประธานนักเรียนนะครับผมข้าวพระจันทร์มันไก่แล้วก็อีกเรื่องนึงคือ
มาเฟีย ชื่ ออะไรนะ เพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวนะครับเหลืออีก4คู่ของปีนี้นะครับเดี๋ยวรอติดตามเรื่องคาดก็ยังออนอยู่นะครับเดี๋ยว react เรื่องคาดด้วยเหมือนกันนะครับผมก็รอติดตามกันไปกับค่ายนี้เนาะกับซีรีส์ของ GMMTV นะครับโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามพี่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมกับพี่อาร์ตไปก่อนนะครับบ๊ายบาย